อีลอน มัสก์จะได้รายได้จาก Tesla 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหนี่คือค่าจ้างที่รับรองว่าไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกได้เยอะขนาดนี้หรอกนะคะเพราะว่า1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะมันเท่ากับรายได้หรือว่า GDP ของประเทศไทยเนี่ยรวมๆกันเนี่ยเกือบ2 ปีเลยนะคะซึ่งเงินก้อนนี้เป็นเงินที่นักลงทุนของ Tesla เขาโหวตกันเลยว่าอีลอน มัสก์ควรได้ถ้าเกิดว่าทำยอดขายได้ตามที่แบบตกลงกันไว้มันก็จะมีทั้งแบบทั้งรถ EV ทั้งเจลหุ่น Android Optimus อะไรอย่างงี้นะแบบก็จะเป็นลำดับขั้นๆมาแต่ว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ทรายจะมาเล่าคลิปเนี่ยทรายรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอีลอน มัสก์คือบ้าคือแกเป็นตัวของตัวเองหนักมากและอีลอน มัสก์คือเป็นมนุษย์ที่รวยที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้จนกระทั่งตอนนี้เป็นมนุษย์ที่ได้ค่าจ้างเยอะที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ด้วยใช่ก็เลยอยากรู้แหละว่าอีลอน มัสก์โตมายังไงถูกเลี้ยงดูมายังไงมีชีวิตยังไงผ่านอะไรมาบ้างมีวิธีคิดยังไงอยากรู้ปะเปิดคลิปทรายมาสักขนาดนี้แล้วอยากรู้หน่อยเหอะเพราะว่าไปหาข้อมูลมาแล้วก็นั่งฟังด้วยกันก็แล้วกันนะสนับสนุนข้อมูลอีลอน มัสก์มนุษย์ที่รวยที่สุดและมีค่าจ้างสูงที่สุดในดาวเคราะห์ดวงนี้ช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่ายังไงกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันบางคนจำบทได้แล้วก็เขียนมาแซวและที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด subscribe ไว้ให้หน่อยใครยังไม่ได้กดให้หน่อยนะส่วนใครกดแล้วไม่ต้องกดอีกกดแค่คนละ1 ทีพอแล้วขอบคุณค่ะเรื่องราวชีวิตอีลอน มัสก์ที่จะเล่าไม่ได้จะเล่าตั้งแต่ตอนเกิดแบบเป็นเบบีเหมือนคนอื่นเพราะว่าจะเล่าตั้งแต่ตอนที่มี SpaceX เลยก็คือตอนนั้นเนี่ยปี 2002 และ SpaceX ไม่ได้มีอะไรมากนะมีแบบพรมปูพื้นมีวงดนตรีที่ชื่ออะไรมาริอาชิและมีความทะเยอทะยานแบบสุดชั้นบรรยากาศโลกของอีลอน มัสก์ค่ะซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยตอนเขาเด็กๆนะก็เป็นเด็กบ้านรวยแหละแต่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยบ้านรวยก็ไม่ต้องเล่าแล้วซีรีส์จบได้เลยไม่ได้คือรวยแต่ไม่ได้รวยขนาดแบบอันดับ1ของโลกเป็นแค่คนรวยแต่อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนขยันคือสามารถอ่านหนังสือศาสตร์อนุกรมเป็นเซตแบบที่พ่อแม่เราเคยเอามาตั้งไว้ให้ที่แบบว่าแกฉันไม่มีทางอ่านจบแน่ๆอีลอน มัสก์อ่านหมดเลยตั้งแต่ตอนอายุ 8-9 ขวบค่ะแล้วก็ตอนเรียนปริญญาตรีไปเรียนสาขาเศรษฐศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ที่ University of Pennsylvania แล้วก็ Wharton School เคยได้รับออฟเฟอร์จาก Stanford ด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปเดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมไม่ไปซึ่งในช่วงนั้นปี 1995 มันเป็นยุคทองของ .com ตอนนั้นอะทำอะไรก็ได้บนอินเทอร์เน็ตรวยหมดคือจะมีร้านขายอาหารหมาขายหนังสือขายอะไรก็ได้บนอินเทอร์เน็ตทำรายได้ได้เยอะทั้งนั้นเลยอีลอน มัสก์เห็นกระแสตื่นทองบนแบบโลกอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็เลยแบบว่าสแตนฟอร์ดไม่ไปเรียนแล้วนะไปหาตังค์ดีกว่าเขาก็เลยเริ่มต้นทำซิตี้ไกด์ออนไลน์เลยค่ะแล้วก็เอาไอ้ซิตี้ไกด์เนี่ยนะคะไปขายให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Compaq ขายไปเท่าไหร่รู้ป่ะ307 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะคุณตอนนั้นนะอีลอน มัสก์ได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองไปเลยเนาะ22 ล้านดอลลาร์สหรัฐเก่งอะ ต่อมาในปี 1999 อีลอน มัสก์ก็เอาเงิน22 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะไปทำทุนค่ะสร้างแพลตฟอร์มชำระเงินออนไลน์ชื่อว่า X.com ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็น PayPal ซึ่งก็รุ่งเพราะว่าปี 2002 eBay มาซื้อ PayPal ไปในราคา 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐตอนนั้นเงินเข้ากระเป๋าอีลอนแบบเนาะๆเลยคือ180 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นคือ3 ปีเองนะ3 ปีเองนะที่แบบทำเงินขึ้นมาได้180 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็แบบ 6,000 ล้านกว่าบาทคือถ้าทรายทำงานหาเงินได้ 6,000 กว่าล้านทรายไม่ทำอะไรแล้วนะทรายจะนอนเล่นกับหมาแล้วก็เล่นกีตาร์ไปวันๆแค่นั้นเลยแต่อีลอน มัสก์ไม่ไงเขายังไม่หยุดเขาทำต่อค่ะอีลอน มัสก์เอาเงินทุน180 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะไปลงทุนต่อในธุรกิจ3 อย่างที่จะเรียกว่าบ้ามากไม่ได้เพราะจะต้องเรียกว่าบ้ามากอย่างนี้เลยอันแรกคือเอาไปลงทุนใน SpaceX สตาร์ทอัพอวกาศลงไป100 ล้านดอลลาร์สหรัฐอันที่2เอาไปลงทุนใน Tesla ค่ะสตาร์ทอัพรถ EV อันนี้ลงไป70 ล้านดอลลาร์สหรัฐและสุดท้ายนะคะเอาไปลงใน Solar City ค่ะเป็นสตาร์ทอัพพลังงานแสงอาทิตย์อันเนี้ยลงไป10 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าตอนหลังเอาไปรวมกับ Tesla และที่บอกว่าบ้ามากเนี่ยเพราะว่าเงินที่ทำมาได้180 ล้านอะไม่ได้เอาไปลงแบบ 10% 30% 50% 70% ก็ยังดีเอาไปลง 100% เลยแล้วแถม3 บริษัทที่เขาทำสตาร์ทอัพขึ้นมาเนี่ย
เป็น3บริษัทที่มีคู่แข่งยักษ์ใหญ่ในตลาดนั่งรออยู่แล้วด้วยอย่างเช่น Tesla นะบริษัท EV อะไรก็ไม่รู้ที่อีลอนมัสก์สร้างขึ้นมาวันนั้นเนี่ยอีลอนมัสก์บอกว่าจะทำให้ดีกว่า Ford และ Toyotaส่วน SpaceX ที่เพิ่งเกิดมาตอนนั้นเนี่ยอีลอนมัสก์มีคู่แข่งคือ Lockheed Martin ที่ทำรายได้ได้ถึง 42,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ Boeing ค่ะ Boeing ก็มีรายได้ประมาณ 60,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐและแถมยังมีคู่แข่งเป็นระดับชาติด้วยนะคือ NASA ค่ะเพราะว่าตอนนั้น NASA บอกว่าจะเอายานอวกาศไปจอดบนดาวอังคารแต่อีลอนมัสก์แบบจะเอายานอวกาศไปจอดบนดาวอังคารทำไมเหรอเราต้องไปตั้งรกรากกันที่ดาวอังคารเลยต่างหากนี่แล้วพอบอกว่าจะพามนุษย์ไปตั้งรกรากบนดาวอังคารใช่ไหมคะมันก็คืออีลอนมัสก์พูดจริงปักธงเรียบร้อยพอปักธงไปแล้วว่าจะเอามนุษย์ไปดาวอังคารทีนี้มันต้องหาอุปกรณ์นะคะคือจรวดตอนแรกอีลอนมัสก์บอกว่าจะเอาจรวดขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ที่ดัดแปลงที่รัสเซียอะไรแบบนี้นะจะเอามาเป็นยานปล่อยอวกาศไปดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยอีลอนมัสก์คิดได้ก็นัดบินไปมอสโกเลยไปเจรจาต่อรองขอซื้อ ICBM พอไปถึงก็ไปเจรจากับเจ้าหน้าที่รัสเซียอันนี้เป็นบทสนทนาแบบคล้ายๆประมาณว่าไอ้หนุ่มคนนี้อยากจะบินไปดาวอังคารเหรอหรือว่าอยากจะทำบริการส่งเงินให้มนุษย์ต่างดาว Mars.com ส่งเงินฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมข้ามกาแล็กซี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอีลอนมัสก์บอกว่าไอ้บทสนทนานั้นนะตลกของเขาแต่กูไม่ตลกค่ะแล้วก็เจรจาต่อคือขายให้ได้ไหมอ่ะแบบสักลำละ8 ล้านดอลลาร์สหรัฐอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่รัสเซียบอกว่าไงรู้ป่ะ8 ล้านดอลลาร์เหรอราคานั้นได้แค่จรวดกระดาษแต่มีโปรโมชั่นเดี๋ยวแถมวอดก้าขวดเล็กๆให้ด้วยเอาไหมแล้วเจ้าหน้าที่รัสเซียก็บอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวขายให้ลำละ18 ล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะอีลอนมัสก์คือไม่ไหวแพงไปลดให้หน่อยได้ไหมเจ้าหน้าที่รัสเซียบอก18 ล้านไม่ไหวเหรองั้นเอาไป21 ล้านดอลลาร์สหรัฐละกันอีลอนมัสก์ได้ยินแบบนั้นแล้วก็เลยแบบจึกนะบอกเขาไปว่าโอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปสร้างเองก็ได้เอาจริงๆต้องขอบคุณรัสเซียนะที่โกงค่าจรวดขนาดนั้นแบบจากขอ8จะขาย18ไปเป็น21 ล้านดอลลาร์สหรัฐอะทำให้อีลอนมัสก์ตัดสินใจไม่ซื้อแล้วก็กลับมาใช้ SpaceX ในการผลิตจรวดของตัวเองแล้วอีลอนมัสก์ทำได้คือสามารถผลิตจรวดของตัวเองนะในต้นทุนแค่ 6.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเลยเพราะอีลอนมัสก์เนี่ยเขาไปค้นพบสิ่งที่เรียกว่า Idiot Index ค่ะดัชนีค่าโง่คือเวลาเราจะผลิตอะไรสักอย่างอะมันจะมีความแบบต้นทุนที่ไม่ต้องจ่ายเยอะมากพอสมควรซึ่งไอ้ต้นทุนที่ไม่ต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยนะอีลอนมัสก์เรียกมันว่า Idiot Index มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเสียแล้วอีลอนมัสก์นะตอนที่จะผลิตจรวดอ่ะเขาก็เอาแบบวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยไทเทเนียมทองแดงคาร์บอนไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยออกมาแยกกันแล้วก็คำนวณเป็นแบบเป็นอย่างๆไปเลยแล้วเขาก็พบว่าจรวดที่ขายกันในราคาแบบ60 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะจะต้องใช้ต้นทุนคือทรัพยากรในการผลิตจริงๆอยู่แค่ 2-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐแค่นั้นเองต้นทุนเนี้ยถ้าเทียบกับราคาขายแปลว่าคนอื่นจ่าย Idiot Index ค่าโง่กันอยู่แบบ 20-30 เท่าของต้นทุนเลยนะและอีลอนมัสก์คือประกาศเลยว่าไม่จ่ายเว้ยค่าโง่เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างที่อีลอนมัสก์บอกกับลูกน้องของเขานะอย่างเช่นนโยบายของ NASA ที่จะซื้อตัวล็อกประตู1อันของประตูในยานอวกาศเนี่ย NASA เขาจะต้องซื้อในสิ่งที่เรียกว่า Space Grade คือเกรดอวกาศอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะอยู่ที่ราคาตัวล็อกตัวหนึ่ง1,500 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ 52,000 บาทอะไรแบบเนี้ยซึ่งอีลอนมัสก์ค่ะเขาทำให้ลูกน้องดูแบบนี้เดินเข้าไปในร้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ไปหยิบตัวล็อกห้องน้ำที่ดีที่สุดในร้านเลยออกมาตัวหนึ่งราคาตัวละ30 ดอลลาร์สหรัฐหยิบมานะแล้วฟาดลงบนโต๊ะแล้วบอกกับลูกน้องว่าตัวล็อกบ้าๆตัวนี้เนี่ยแหละมันจะล็อกประตูยานอวกาศของผมไม่ว่าจะเป็นยานที่ไปดวงจันทร์หรือดาวอังคารก็ตามและยกตัวอย่างเช่นวิธีนี้ก็คือทำให้อีลอนมัสก์เนี่ยสามารถประหยัดตัวล็อกประตูไปได้นะจากที่ NASA ซื้อตัวละ 1,500 ใช่ปะอีลอนมัสก์ซื้อตัวละ30 ดอลลาร์ก็คืออีลอนมัสก์ประหยัดไปได้ตัวละ 1,470 ดอลลาร์สหรัฐแปลว่าถ้าจรวดลำหนึ่งจะต้องใช้ตัวล็อกสัก200ตัวก็คือประหยัดไปเป็นล้านอะแต่ถามว่าประหยัดขนาดนั้นมันเวิร์กไหมมันก็ไม่เวิร์กไงเพราะผลิตแล้วมันก็ต้องปล่อยตัวใช่ไหมปี 2006 ค่ะปล่อยตัว Falcon 1ลำแรกถูกปล่อยออกไปจากกระสวยอวกาศอยู่ในอวกาศได้41 วินาทีท้วนแล้วก็ล่วงค่ะล่วงเพราะตอนนั้นสันนิษฐานกันนะคะว่าน้ำมันรั่วแล้วไม่ได้ล่วงลำเดียวปล่อยลำที่1ออกไปปั๊บลำที่2ลำที่3
ล่วงหมดจรวดทั้ง3 ลำที่ใช้เงินทุนหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละค่ะถูกเผาหายไปกลางอากาศเลยและนั่นคือเงินทุนเกือบทั้งหมดของอีลอน มัสก์ค่ะตอนนั้นนะทุกคนบอกอีลอน มัสก์บ้ามากเพราะว่าช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นคือปี 2008 จำได้ป่ะ 2008 คืออะไร 2008 คือตอนที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ไครซิสไงเศรษฐกิจมันพังเละเทะกันหมดค่ะเรียกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาธนาคารอะไรพังพินาศทางเศรษฐกิจยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะแต่อีลอน มัสก์เอาเงินทุนที่ได้มาจากการขาย PayPal ทั้งหมดไปสร้างจรวดแล้วเผาหายไปในอากาศและอย่าลืมว่าอีลอน มัสก์ไม่ได้มีแค่ SpaceX เขายังมีลูกชายอีกคนนึงที่ชื่อว่า Tesla ที่เขาก็เอาเงินทุนที่ได้จาก PayPal ไปลงเหมือนกันลงไป$70 ล้านสหรัฐนาทีนั้นในนาทีที่แบบจรวด SpaceX โดนเผาหายในอวกาศไปหมดแล้วอะ Tesla ก็แย่เพราะว่าไอ้เงินทุน$70 ล้านสหรัฐที่ลงไปนาทีนั้นเหลือ$9 ล้านสหรัฐแค่นั้นเลยแต่อีลอน มัสก์คือไม่ถอยค่ะนาทีที่ Tesla ก็คือกำลังล่อแล่ SpaceX ก็กำลังย่ำแย่สิ่งที่อีลอนทำก็คือไปนอนที่โรงงานไปนอนเฝ้าไลน์การผลิตเลยไปนอนเฝ้าการทำงานการบริหารเลยคือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ productivity มากที่สุดที่จะแบบรักษาบริษัทได้โดยที่เสียเวลาแล้วก็เสียเงินทุนน้อยที่สุดอะแล้วตอนนั้นมันเรียกว่าวิกฤตนะคือเงินทุนจะหมดทั้ง2บริษัทนั่นแหละสิ่งที่คนอื่นคงจะคิดก็คือว่าจะเอาเงินไปอุ้มอันไหนเพราะเงินที่มีอยู่ตอนนั้นอะพอที่จะรักษาชีวิตของบริษัทไว้ได้แค่บริษัทเดียวถ้าเป็นคนอื่นคงคิดว่าต้องเลือกส่วนอีลอน มัสก์บอกว่าผมไม่มีวันยอมแพ้ผมจะยอมแพ้ก็ต่อเมื่อผมตายหรือพิการเท่านั้นดอลลี่ไซน์หัวหน้าฝ่ายบุคคลของ SpaceX เขามีให้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างนี้ด้วยนะคะว่าพออีลอนพูดแบบนั้นอะทุกคนก็คือต้องแบบจากที่มันแบบมันแย่มันต้องปัดฝุ่นไว้แล้วลุกขึ้นมาแล้วกลับมาทำงานเพราะว่ามันยังมีงานที่เราต้องทำอีกเยอะแล้วเขาบอกเลยนะว่าด้วย energy นั้นจากอีลอน มัสก์มันทำให้ลูกน้องลูกทีมที่แบบติดตามเขาอะพร้อมที่จะเดินตามเขาลงนรกไปเลยแบบเอาแค่มีครีมกันแดดแค่นั้นพอและแล้วด้วยความอึดนั้นของอีลอน มัสก์และทีมทั้งหมดนะคะมันก็ทำให้ดูเหมือนว่าพระเจ้าแห่งความเละตุ้มเป๊ะเนี่ยต้องเริ่มเห็นใจอีลอน มัสก์แล้วแหละเพราะในวันที่28กันยายนปี 2008 SpaceX ก็ได้ส่ง Falcon ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ Falcon 1ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าใช้เวลา9 นาที 31 วินาทีหลังจากปล่อยตัวออกไปมันเข้าสู่วงโคจรค่ะวินาทีนั้นการแยกส่วนจรวดสำเร็จแล้วเว้ยความสำเร็จครั้งนี้นะช่วยชีวิต SpaceX ได้เลยเพราะว่ามันทำให้ SpaceX สามารถได้รับสัญญามูลค่า $1,600 ล้านสหรัฐจาก NASA ในการส่งเสบียงจากโลกไปสถานีอวกาศนานาชาติได้ส่วน Tesla ที่กำลังแบบล้อแล่จะรอดไม่รอดอะไรอย่างงี้นะอีลอน มัสก์ตัดสินใจปลดพนักงานออก 25% แล้วเขาก็สามารถระดมทุนรอบใหม่มาได้พอดี$40 ล้านสหรัฐช่วยชีวิต Tesla เอาไว้ได้สำเร็จในคืนวันChristmas Eve ปี 2008 ค่ะเหมือนจะสบายแล้วใช่ไหมคะแต่ยังค่ะเพราะว่าสิ่งที่อีลอน มัสก์จะต้องเจอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ยังยากลำบากอยู่แต่สิ่งที่เขาทำคือลุยค่ะ Tesla เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็คือปี 2010 ด้วยราคาหุ้น$17 สหรัฐต่อหุ้นตอนนั้นเนี่ยถ้าใครซื้อไว้นะมาถึงตอนนี้แล้วไม่ขายคือรวยเละค่ะแต่ว่าตอนนั้นหลังจากที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปใช่ไหมคะกว่าจะทำกำไรได้เข้าปี 2010 ทำกำไรได้จริงๆคือปี 2013 ค่ะซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยจะต้องฝ่าวิกฤตฝ่าคำเย้ยหยันแบบ EV อะไรอะของอีลอน มัสก์อย่างเงี้ยคือหลายปีอยู่เหมือนกันซึ่งในปี 2013 ตอนที่บอกว่ามีกำไรครั้งแรกอะทำยอดขายรถ EV ได้ 20,000 คันแต่ว่าในปี 2024 นะ Tesla มียอดขายมากถึง 1,790,000 คันค่ะทำให้มูลค่าบริษัทของ Tesla เพิ่มขึ้นจาก $3,000 ล้านสหรัฐมาเป็น$1 ล้านสหรัฐ1 trillion club ส่วนแผนการที่จะเอามนุษย์ไปตั้งรกรากบนดาวอังคารของอีลอน มัสก์ก็ก้าวหน้านะเพราะอะไรอีลอน มัสก์เป็นคนแรกเลยที่สามารถออกแบบจรวดให้แบบปล่อยออกไปแล้วกลับเข้ามาจอดที่เดิมได้โอบไว้อย่างนี้เลยซึ่งตรงเนี้ยมันดียังไงรู้ป่ะมันก็คือจรวด reuse ไงคะและการที่เราสามารถเอาจรวดที่ปล่อยไปแล้วแทนที่จะปล่อยแล้วปล่อยเลยมันแพงเอากลับมาใช้ใหม่ได้มันคือการลดต้นทุนค่ะและนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่จะสามารถทำให้การส่งมนุษย์ออกไปนอกโลกเนี่ยมันใช้ทุนน้อยลงเยอะมากๆและมีความเป็นไปได้มากขึ้นไปไหมไปก่อนเลยเดี๋ยว
ขอใช้ชีวิตบนโลกก่อนนอกจากนี้คืออีลอนมัสก์ก็ยังมีหุ่น Optimus ที่เป็นคนเลยออกมาเต้นได้ออกมาทำนู่นทำนี่ได้แล้วอีลอนมัสก์คือพูดมาหลายปีแล้วด้วยว่าในอนาคตนะเราจะเห็นมนุษย์ทุกคนมี Optimus เป็นของตัวเองเป็นผู้ช่วยเหมือนมีมือถือเครื่องนึงอย่างนี้เลยแบบ1คนต่อ1หุ่นแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นสินค้าที่แบบขายดียิ่งกว่ารถ EV อีกซึ่งอีลอนมัสก์ก็ส่ง Optimus ขึ้นไปแบบบุกเบิกดาวอังคารแล้วไปนั่งเล่นบนดาวอังคารเรียบร้อยแล้วไปพร้อมๆกับ Cybertruck ค่ะเป็นรถบรรทุกเป็นยานพาหนะที่แข็งแกร่งมากพอที่จะวิ่งแบบสะเทินทุกอย่างบนดาวอังคารได้ทุกอย่างจริงเปล่าไม่รู้ส่วนเรื่องที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเอามนุษย์นะนอนหลับไปบนยานอวกาศกว่าจะไปถึงดาวอังคารคือหลับนานขนาดนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีข้อมูลหรือว่าจำได้ไหมว่าตัวเองต้องทำยังไงบนดาวอังคารอะไรเงี้ยแบบเรียนเสร็จแล้วนอนไปหลายๆ10 ปีอีลอนมัสก์บอกว่าไม่เป็นไรมี Neuralink ชิปฝังสมองลงไปเลยพอไปถึงปุ๊บActivate ความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติตั้งแต่วันเริ่มแรกในประวัติศาสตร์จนถึงตอนนี้รวบรวมเอาไว้ให้ในชิปในหัวของคุณแล้วคุณจะสามารถใช้ชีวิตและ survive อยู่บนดาวอังคารได้เขาทำจริงๆนี่แหละก็คือเหตุผลให้อีลอนมัสก์รวยที่สุดในโลกซึ่งใช่จะรวยที่สุดในโลกได้มันไม่ง่ายและมันก็ไม่ปกติแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ก็บอกว่าฉันก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันมันก็ต้องมีคำถามต่อไปนะถามว่าถ้างั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องปกติไหมและถามว่าใครนิยามคำว่าปกติไว้เหรอ